อยากให้ทุกคนมาลองเหยื่อของหน้าแดงราคาไม่แพงและคุณภาพดีมีเยอะแยะมากมายนะครับก็สวัสดีนะครับตอนนี้นะออกหมายนะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะช่วงพักกลางวันนะครับก็มาดักกุ้งกันนะปักครับสวัสดีครับปักนะครับก็ก่อนดักกุ้งครับขวดน้ำครับกันขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะครับก็เนี่ยครับที่แรกจะอยู่อย่างนี้แล้วก็ตัดลงหัวขวดมาหน่อยครับบริเวณขอบพอดีก็ได้ครับตัดให้รอบกันไกลตัดจะได้ตรงนะครับแล้วก็เอาหัวมันมุดลงที่เราตัดนะครับก็จะเป็นทำนองนี้แล้วก็สอดลงไปนี่นะครับแต่ว่าขั้นตอนก็จะมีใส่ลขวดเจาะรูด้วยไม่เป็นไรำนี่ครับอีกขั้นตอนหนึ่งคือเจาะรูข้างๆนะครับเพราะเวลายกน้ำจะได้ไหลออกเราก็ให้ลำมันฟุ้งออกมาช่องนั้นได้ใช่ครับโอเคตอนนี้ใส่ลำอุปกรณ์ที่เตรียมก็คือลำอย่างเดียวครับก็ใส่ประมาณ1 ฝ่ามือก็ได้ครับแต่เป็นกะเอาดีกว่าใส่ประมาณนี้พอครับประมาณ1 ฝ่ามือก็ฝากขวดที่เราตัดไว้สวมให้แน่นนะครับแต่ก่อนสวมเราจะหาหินใส่มันสักก้อนหนึ่งก้อนเล็กก็ประมาณ2 ก้อนนะครับก็ใส่เพื่อถ่วงน้ำหนักนะครับให้ขวดมันจมไปที่พื้นนะครับเพราะกุ้งจะนอนอยู่ช่วงเย็นๆน้ำเย็นๆใต้พื้นนะครับแล้วเราก็ปิดครับก็จะเป็นทำนองนี้ครับปาเลยดักเลยวางเลยตรงไหนดีเนี่ยเราโคนต้นไม้นี่กันอ่ะอันนี้เขาเล่นอะไรเนี่ยนี่มาร์กนะครับเขาเล่นอะไรอยู่นะครับไม่รู้อันนี้นี่นักกันนะครับนักกันนะโดดน้ำตุ่มตามมาดูนะปักดักแล้วนะครับนะวางข้างๆกอไม้ต้นไม้นั่นแหละกดให้น้ำเข้าไปเลยนะครับอยู่ไหมอยู่เนาะก็เอาวางเลยวางตรงนั้นแหละอะไรทับไม้นะกิ่งไม้ทับได้ไหมไม้ต้นไม้ท่อนไม้นั่นน่ะแสดงว่าหินถ่วงน้ำหนักไม่พออยู่ไหมอยู่ละแค่นี้ครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวว่าอีกสักประมาณนัก10 นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็นี่นะครับวิธีนะครับการดักกุ้งฝอยนะครับนะการออกหมายก็เจออย่างนี้มีกุ้งฝอยเยอะก็ใช้วิธีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าตอนกู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับนะครับก็สวัสดีนะครับตอนนี้นะออกหมายนะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะช่วงพักกลางวันนะครับก็มาดักกุ้งกันนะปักครับสวัสดีครับปักนะครับก็อุปกรณ์ดักกุ้งครับขวดน้ำครับกันขวดน้ำ 1.5 ลิตรนะครับก็นี่ครับที่แรกจะอยู่อย่างนี้แล้วก็ตัดลงหัวขวดมาหน่อยครับบริเวณขอบพอดีก็ได้ครับตัดให้รอบกันไกลตัดมันจะได้ตรงนะครับแล้วก็เอาหัวมันมุดลงที่เราตัดนะครับก็จะเป็นทำนองนี้แล้วก็สอดลงไปนี่นะครับแต่ว่าขั้นตอนก็จะมีใส่ลำขวดเจาะรูด้วยไม่เป็นไรนี่ครับอีกขั้นตอนหนึ่งคือเจาะรูข้างๆนะครับเพราะเวลายกน้ำจะได้ไหลออกเราก็ให้ลำมันฟุ้งออกมาช่องนั้นได้ใช่ครับโอเคตอนนี้ใส่ลำอุปกรณ์ที่เตรียมก็คือลำอย่างเดียวครับ
ก็ใส่ประมาณ1 ฝ่ามือก็ได้ครับเดี๋ยวกะเอากะเอาดีกว่าใส่ประมาณนี้พอครับประมาณ1 ฝ่ามือก็ปากขวดที่เราตัดไว้สวมให้แน่นนะครับแต่ก่อนสวมเราจะหาหินใส่ประมาณสักก้อนหนึ่งก้อนเล็กก็ประมาณ2 ก้อนนะครับก็ใส่เพื่อถ่วงน้ำหนักนะครับให้ขวดมันจมไปที่พื้นนะครับเพราะกุ้งจะนอนอยู่ช่วงเย็นๆน้ำเย็นๆใต้พื้นนะครับแล้วเราก็ปิดครับก็จะเป็นทำตรงนี้ครับ ปาเลยดักเลยวางเลยตรงไหนดีเนี่ยเราคนต้นไม้นี่กันแหละอันนี้เขาเล่นอะไรเนี่ยนี่มาร์กนะครับเขาเล่นอะไรอยู่นะครับไม่รู้อันนี้นี่นักกันนะครับนักกันนะโดดน้ำตุ่มตามมาดูนะปักดักแล้วนะครับนะวางข้างๆกอไม้ต้นไม้นั่นแหละ กดให้น้ำเข้าไปเลยนะครับอยู่ไหมอยู่เนาะก็เอาวางเลยวางตรงนั้นแหละอะไรทับไม้นะกิ่งไม้ทับได้ไหมไม้ต้นไม้ท่อนไม้นั่นน่ะแสดงว่าหินถ่วงน้ำหนักไม่พออยู่ไหมอยู่ละแค่นี้ครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวว่าอีกสักประมาณนัก10 นาทีเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็นี่นะครับวิธีนะครับการดักกุ้งฝอยนะครับนะการออกหมายก็เจออย่างนี้มีกุ้งฝอยเยอะก็ใช้วิธีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าตอนกู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับครับถึงเวลากู้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10 ถึง 20 นาทีโดยประมาณเนาะดูซิมีตัวไหมนะครับที่เราดักไว้โอ้มีโอ้เยอะด้วยนะครับนั่นนะครับวิ่งละเห็นไหมกุ้งฝอยเยอะเลยนี่นะครับก็ให้น้ำมันออกนะครับตั้งทิ้งไว้ก่อนตั้งทิ้งไว้ก่อนวางบนบกนี่แหละแล้วมาดูอันอื่นต่อเลยนะครับดักไว้หลายอันอยู่นี่2-3 อันตั้งไว้งั้นแหละตั้งทิ้งไว้ให้น้ำมันออกมานะครับนี่ลองดูซิจะมีไหมดักที่ตื้นก็มีนะครับมีตัวไหมมีนะครับนี่ก็ขวดเล็กๆนะครับเอาตั้งทิ้งไว้ก่อนให้น้ำมันตั้งนะครับตั้งไว้เลยตรงไหนก็ได้มาต่อนี่อีก2 ขวดก็อันนี้ก็มีนะครับมีอยู่นะตั้งวางไว้นิ้วฝั่งนี้นิ้วฝั่งนี้ก็ได้มี2 อันนะครับนี่วิธีการดักกุ้งนะครับง่ายๆนะครับใช้กระป๋องมีนะครับมีนะตั้งไว้เอาน้ำมันหมดตั้งไว้ให้น้ำไหลออกนะครับโอ้ตัวใหญ่ก็มีนะครับมีตัวอยู่นะครับเดี๋ยวเราแต่ถือไปเดี๋ยวตั้งก็ได้ไปนะครับเดี๋ยวน้ำนี่2 เสือเขานั่งง่วนกับการพันนะมัดสายหน้าอยู่นะครับตั้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นต่ออีกหน่อยนะครับอยากโดดน้ำเลยอยากโดดน้ำแล้วร้อนๆนะครับนี่ก็ตอน
บ่ายโมงมั้ง เที่ยงโอ้โห โอ้โหคนเยอะเลย นะครับแถบนี้มันดักแถบนี้บ้างนะครับนะตอนนี้มันก็เราดักตื้นๆอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลงลึกนิดนึงนะครับ ให้น้ำมันเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็น้ำริมฝั่งก็ร้อนอยู่พอสมควรตรงนี้อีก2 อันนะครับมีไหมโอ้มีนะครับมีได้อยู่นะครับเฮ้ยอันนี้ก็มีอยู่นะครับตัวนี้ดัก2 อันนะเนาะนะดักไปเราไปรวมดูที่ได้เยอะแค่ไหนนะครับฝ่ายมันเหลือนะเขานี่มันคนไกล มาลองดูนะครับว่ามีกุ้งกี่มากน้อยนี่ครับเป็นน้องแดงนะ มันกินกุ้งเต้นแน่ นะครับกุ้งฝอยไหนดูสิอันนี้เยอะไหมใช้ได้อยู่นะครับ ก็มีใช้ได้อยู่นะครับนะตั้งไว้ก่อนดูดิอันนี้เอาหินออกนะครับหินเพื่อถ่วงน้ำหนักนะครับนะขวดเล็กก็หยิบหินยากนิดนึงนะก็มีอยู่นะครับได้อยู่นะครับเทรวมนี่เลยล้างทีเดียวเทใส่นะครับเทรวมเลยอันนี้ดูอันนี้ขวดใหญ่มันก็เข้าเยอะเนาะขวดเล็กก็เข้าน้อยเฮ้ยใส่ต้องใช้ขวดใหญ่ก็จริงอ่ะ เขาน่าจะเอามุ้งมานะ มุ้งเลยเหรอมุ้งนอนเลยนะ มุ้งดักที่ อ๋อ ก็มุ้งหนอ เข้าไปอีกอะปลาอีกได้กระทั่งกินปลานีนี่เข้าไปอีกนก2 ตัวได้นกตัวเดียวได้2 ตัว เทรวมเลย ได้กี่ตัวปลาเข้าเลยนะ รวมนะครับก็ได้อยู่นะครับกุ้งฝอยนะครับดูสิได้เยอะแค่ไหนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 อันนะครับเราดักทั้งหมด7 อันนะครับเทเลยเทน้ำใส่ไปด้วยเลยไม่เป็นไรเราเจาะรูน้อยไปอ่ะรูเล็กไปมันเทน้ำไม่ออกอันใหญ่ก็ได้เยอะเนาะอย่างนี้ต้อง จะได้เยอะ นี่ต้องเปลี่ยนขวดละนะขวด 1.5 ลิตรอะเหมาะนะครับนี่ครับนะก็ได้เลยนะครับกุ้งฝอยก็ถ้วยนึงสบายๆแล้วนะครับนะเอาใส่ถุงนะครับเราก็นู่นชุดที่แล้วเราดักไว้นะครับ
เทรวมไปเลยนั่นแหละครับนะก็นี่การดักกุ้งฝอยนะครับง่ายๆนะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับไม่ต้องลงทุนสูงนะครับนะตามสไตล์นะกบฏเพชรบุรีนะครับอะไรก็ได้นะครับที่มาทำนะเป็นไงปักวันนี้ครั้งแรกที่ดักกุ้ง ได้เยอะครับ หืม ได้เยอะอยู่ครับ นี่เปิดประสบการณ์ของปักนะครับ อุปกรณ์ธรรมดานะครับ ก็หาง่าย เทพเข้า นี่เด็กกรุงเทพนะครับเด็กกรุงเทพมหิดลไม่มีนะครับมหิดลไม่มีนะนะครับก็ฝากผลงานหน่อยปัก ๆก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กับกุ้งฝอยกับสิ่งที่ผลิตขึ้นเองนะครับประดิษฐ์ขึ้นเอง สามารถหาทานได้นะครับตามธรรมชาติครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ครับครับ